พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าหรือที่รู้จักกันในชื่อคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยสุดยอดพระคาถาหลวงปู่เอี่ยมขอให้ตั้งจิตให้สงบแล้วตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาคาถาว่าดังนี้อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติส่วน9จบเป็นมงกุฎครอบศีรษะพระคาถาบทนี้คุณวิเศษยิ่งนักป้องกันเพศภัยหรือภัยอันตรายอุบัติเหตุเปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบาจากร้ายให้กลายเป็นดีป้องกันสิ่งไม่ดีชั่วร้ายขับไล่เสนียดจันไรอาถรรพ์ต่างๆ